เชื่อว่าถ้าถามใครๆว่าอยากเป็นคนรวยไหมแน่นอนว่าทุกคนคงจะตอบเหมือนกันว่าก็แง่ละสิใครไม่อยากเป็นคนรวยบ้างแต่คำถามที่สำคัญกว่านั้นก็คือแล้วอะไรเป็นตัวแบ่งที่ทำให้ใครบางคนเป็นคนร่ำรวยขณะที่ผู้คนอีกมากมายนั้นยังยากจนหรือมีฐานะปานกลางปัจจัยสำคัญที่มีความสำคัญอย่างชัดเจนก็คือนิสัยพวกคุณคงอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าแล้วคนนิสัยรวยเป็นอย่างไร วันนี้เราได้นำงานวิจัยจากนักจิตวิทยาชาวเยอรมันที่ชื่อว่าไรเนอร์ไซเทลแมนมาฝากกันค่ะ เขาค้นพบว่าคนที่ร่ำรวยมีนิสัยบางอย่างแตกต่างจากคนทั่วไป แล้วนิสัยเหล่านั้นคืออะไรกัน เราไปฟังพร้อมทั้งลองเช็คนิสัยของตัวเองดูว่ามีนิสัยของคนรวยอยู่มากน้อยแค่ไหนกันค่ะ และถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังกันเลยค่ะ ในปี 2018 มีทีมนักวิจัยชาวเยอรมันได้ทำการศึกษาว่าคนร่ำรวยมีนิสัยบางอย่างแตกต่างจากคนทั่วไป โดยงานวิจัยนี้ได้ขอแรงอาสาสมัครชาวเยอรมันเข้าร่วมการวิจัยกว่า 20,000 คน โดย 130 คนนั้นเป็นคนร่ำรวย คือมีเงินตั้งแต่ 1 ล้านยูโรหรือประมาณ 38 ล้านบาทขึ้นไป ทำให้พบว่าคนรวยมีกลุ่มนิสัยบางอย่างที่คล้ายกัน ซึ่งก็แบ่งออกมาได้เป็น10นิสัยด้วยกันค่ะข้อแรกคนรวยมีอารมณ์มั่นคงกว่ามั่นใจในตัวเองสูงกว่าและสามารถอดทนรอคอยได้มากกว่าคนทั่วไปซึ่งผลการวิจัยนี้ก็สอดคล้องกับงานวิจัยชื่อดังอย่างงานวิจัยของ Marshmallow ที่พบว่าเด็กกลุ่มที่สามารถรอได้และได้ Marshmallow เพิ่มจะประสบความสำเร็จในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานครอบครัวหรือแม้กระทั่งการเงินมากกว่าอีกกลุ่มที่รอไม่ได้ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าการที่เราจะทำอะไรสำเร็จสักอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินหรือเกือบทุกๆเรื่องต้องอาศัยการทำอย่างต่อเนื่องและยาวนานดังนั้นถ้าคุณไม่มีความมั่นคงทางอารมณ์ไม่มั่นใจว่าตนเองกำลังทำในสิ่งที่ถูกต้องและไม่สามารถอดทนรอกับผลลัพธ์ได้ก็มีแนวโน้มสูงที่คุณจะละความพยายามจากสิ่งนั้นๆยกตัวอย่างในเรื่องการลงทุนถ้าคุณมองว่าหุ้นตัวที่คุณลงน่าจะเป็นซูเปอร์สต็อกแต่ถ้าคุณไม่มีคุณสมบัติข้อนี้เมื่อพอมีข่าวที่ส่งผลกระทบต่อราคาหุ้นของคุณคุณก็อาจจะตัดสินใจขายมันไปทั้งที่ยังขาดทุนหรือคัดลอสอย่างที่หลายๆคนทำกันทั้งที่จริงแล้วมันอาจจะเป็นซูเปอร์สต็อกจริงๆก็ได้ค่ะ คนรวยมีบุคลิกเปิดตัวสูงเป็นพิเศษจึงมักเป็นพวกช่างพูดมุ่งมั่นและกล้าได้กล้าเสียถ้าใครเคยศึกษาประวัติของสตีฟ จ็อบส์คุณจะรู้ว่ากว่าที่เขาจะสร้าง Apple ให้ยิ่งใหญ่ขึ้นมาได้เขามีความกล้าได้กล้าเสียมากแค่ไหนในปี 1984 Apple กล้ามากที่จะไปซื้อโฆษณาตอนช่วงถ่ายทอดสดซูเปอร์โบว์ซึ่งถือว่าเป็นช่วงที่ค่าโฆษณาแพงที่สุดเพื่อเปิดตัวเครื่อง Macintosh รุ่นใหม่และโฆษณาชิ้นนั้นทำให้หลายคนรู้จัก Apple มากขึ้นและยังเป็นที่พูดถึงจนถึงทุกวันนี้หรือเคยมีเรื่องเล่าตอนที่บิล เกตส์กับวอร์เรน บัฟเฟตต์ถูกเชิญไปงานเลี้ยงดินเนอร์ที่พ่อแม่ของบิล เกตส์จัดขึ้นซึ่งคนในงานก็มีแต่เหล่าเศรษฐีถึงจะมีสิทธิ์ได้เข้าร่วมงานนี้และมีเกมอยู่เกมหนึ่งที่ให้คนเข้าร่วมงานเขียนคำที่แต่ละคนคิดว่ามีความสำคัญที่ทำให้ตัวพวกเขาประสบความสำเร็จได้ซึ่งทั้งบิล เกตส์และก็วอร์เรน บัฟเฟตต์ได้เขียนคำว่าโฟกัสซึ่งก็หมายถึงการมุ่งมั่นอยู่ในสิ่งที่ตัวเองกำลังสนใจ 3. คนรวยมีการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆสูงกว่าชอบที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่และรู้จักปรับตัวมีความคิดสร้างสรรค์และช่างสงสัยคนรวยหลายๆคนมักจะให้ความสำคัญกับการได้เดินทางท่องเที่ยวไปเปิดประสบการณ์ใหม่ๆหรือได้ใช้เวลาพูดคุยกับคนแปลกหน้าเพื่อที่ตัวเองจะได้เอาไอเดียดีๆที่ได้มาต่อยอดความรู้หรือธุรกิจของตัวเองดังนั้นจึงไม่แปลกที่จะเห็นคนรวยๆมักชอบเข้างานสัมมนาเพราะนอกจากพวกเขาจะได้ต่อยอดความรู้แล้วการได้พบเจอคนใหม่ๆก็ทำให้เขามีประสบการณ์ในชีวิตและเพิ่มทักษะในการปรับตัวและคอนเน็กชันให้กับตัวเขาเองด้วยนอกจากนี้
คนรวยแทบทุกคนไม่มีใครไม่อ่านหนังสือถ้าเราไปฟังสัมภาษณ์คนประสบความสำเร็จหรือร่ำรวยหลายๆคนทุกคนจะใช้เวลาอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงในแต่ละวันกับการอ่านหนังสือเพราะการอ่านทำให้คุณได้รู้มากขึ้นมีความคิดสร้างสรรค์และสามารถต่อยอดไปสู่ไอเดียใหม่ๆได้มากมาย 4. คนรวยยอมโอนอ่อนผ่อนตามน้อยกว่าหมายถึงพวกเขาจะไม่ยอมหนีความขัดแย้งโดยการยอมทำตามอีกฝ่ายแต่จะลุกขึ้นสู้และจัดการกับปัญหาขอยกตัวอย่างของสตีฟ จ็อบส์แล้วกันนะคะเพราะจ็อบส์ได้ชื่อว่าเป็นคนที่ปฏิเสธแทบทุกอย่างและจะเลือกทำแค่ไม่กี่อย่างเท่านั้นและสิ่งที่เขาเลือกทำก็คือสิ่งที่มันตอบโจทย์หรือเป้าหมายที่เขาตั้งไว้เท่านั้นหลายคนที่เคยทำงานกับจ็อบส์จะบอกว่าเขาไม่ยอมลดมาตรฐานหรือยอมอ่อนข้อให้กับใครถ้าสิ่งนั้นมันขัดกับเป้าหมายของเขาฟังดูก็อาจจะดูเผด็จการไปหน่อยแต่ถ้ามองอีกมุมนึงอาจจะหมายถึงการมุ่งมั่นในเป้าหมายของตัวเองและไม่ให้ใครหรือสิ่งใดมาทำให้ตัวเองหลุดจากเป้าหมายก็ได้ค่ะ 5. คนรวยมีบุคลิกการมีจิตสำนึกมากกว่ามีความละเอียดถี่ถ้วนพิถีพิถันขยันมีประสิทธิภาพและมีความเป็นระบบระเบียบตรงต่อเวลาทะเยอทะยานและมุ่งมั่นไม่แปลกที่คนที่มีคุณสมบัติเหล่านี้จะเป็นคนร่ำรวยเพราะผลงานที่ได้จากคนแบบนี้ย่อมดีกว่าและแตกต่างจากผลงานในคนทั่วไปแล้วว่าหลายคนคงรู้จักคริสเตียโนโรนัลโดกันนะคะตอนนี้เขาอายุ39 ปีแล้วซึ่งถ้าในอาชีพนักฟุตบอลเรียกได้ว่าควรเกษียณไปตั้งนานแล้วแต่สิ่งที่ทำให้โรนัลโดแตกต่างจากนักฟุตบอลคนอื่นๆและทำให้เขายืนระยะเล่นฟุตบอลระดับสูงได้ยาวนานขนาดนี้ก็เพราะว่าตัวเขาเองเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานและมุ่งมั่นอยากประสบความสำเร็จมากกว่าคนทั่วไปทำให้เขาขยันฝึกซ้อมมีระเบียบวินัยและพิถีพิถันในทุกเรื่องโดยเฉพาะเรื่องของการดูแลตัวเองเพื่อให้ตัวเขาสามารถเล่นฟุตบอลในระดับสูงได้นานที่สุดซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้สะสมมาเรื่อยๆจนตอนนี้ไม่มีใครปฏิเสธว่าเขาคือหนึ่งในนักฟุตบอลที่ดีที่สุดของโลกสิ่งนี้นำมาซึ่งชื่อเสียงและก็ความร่ำรวยให้กับเขาและครอบครัว 6. คนรวยมีความหลงตัวเองมากกว่าคนทั่วไปคือเชื่อมั่นในบุคลิกหรือหน้าตาหรือความสามารถว่าตนเองอยู่สูงกว่าคนอื่นๆฟังอย่างนี้อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะคะว่าคนรวยทุกคนต้องหลงตัวเองแล้วว่าข้อนี้น่าจะหมายถึงคนรวยน่าจะมีความภูมิใจในตัวเองหรือเชื่อมั่นในตัวเองมากกว่าคนทั่วไปซึ่งสิ่งนี้มันเกิดจากการที่พวกเขาเก็บสะสมความสำเร็จเล็กๆน้อยๆมาเรื่อยๆจนมันสร้างความภูมิใจและความมั่นใจให้กับตัวเองยกตัวอย่างง่ายๆว่าถ้าคุณทำงานแล้วเจ้านายมักมอบหมายงานยากๆหรืองานที่ต้องใช้กำลังภายในเยอะให้กับคุณและถ้าคุณทำมันสำเร็จเรื่อยๆคุณก็จะมีความรู้สึกภูมิใจและมั่นใจว่าจริงๆแล้วฉันก็เป็นคนมีของนะฉันก็เก่งเหมือนกันนะและคนที่รู้สึกแบบนี้ก็พร้อมที่จะเปิดรับการเรียนรู้ใหม่ๆและพร้อมที่จะก้าวออกจากคอมฟอร์ตโซนของตัวเองดังนั้นจึงไม่แปลกที่เขาจะมีโอกาสดีๆหลั่งไหลเข้ามาจนทำให้เขาร่ำรวยมากขึ้นได้ 7. คนรวยส่วนใหญ่เชื่อว่าตนเองเป็นผู้กำหนดผลลัพธ์ของชีวิตด้วยตนเองมากกว่าเกิดจากโชคชะตาฟ้าลิขิตจริงๆแล้วมันก็สอดคล้องกับข้อที่แล้วนะคะเมื่อคุณมีความมั่นใจและคิดว่าตัวเองมีความสามารถคุณก็จะคิดว่าสถานการณ์ต่างๆฉันสามารถควบคุมมันได้ฉันจัดการกับมันได้รวมทั้งฉันสามารถเป็นคนกำหนดชีวิตของตัวเองได้ความคิดและการกระทำของคุณจะพยายามหาทางเพื่อวางแผนชีวิตของตัวเองแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างทางและพยายามพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นตลอดเวลาซึ่งก็ไม่แปลกอีกเหมือนกันที่คนแบบนี้ก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จและร่ำรวยได้มากกว่าคนที่ไม่มีความคิดแบบนี้เพราะคนที่มีความคิดตรงข้ามเขาจะไม่คิดว่าตัวเขาเองเป็นคนรับผิดชอบชีวิตตัวเองชีวิตของเขาขึ้นอยู่กับโชคชะตาดวงดาวหรืออะไรก็แล้วแต่จะดลบันดาลซึ่งลึกๆแล้วคนเหล่านี้ขาดความมั่นใจและภูมิใจในตัวเองค่ะ 8. คนรวยมักมีความคิดนอกกรอบและมักจะทวนกระแสสังคมนวัตกรรมใหม่ๆที่เกิดขึ้นและทำให้หลายๆคนมั่งคั่งหรือเป็นเศรษฐีใหม่มักเริ่มมาจากการคิดนอกกรอบไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นสมาร์ทโฟนของ Apple ที่เชื่อว่ามือถือไม่ควรจะเป็นแค่มือถือที่ใช้โทรเข้าโทรออกเท่านั้นและไม่ควรจะมีปุ่มเยอะแยะให้ดูรกหูรกตาการคิดนอกกรอบครั้งนั้นทำให้เรามี iPhone ในวันนี้
หรือจุดเริ่มต้นของ Uber ใครจะคิดว่าเกิดจากการที่ความคิดว่าหารถแท็กซี่นั้นยากจังมันจะดีแค่ไหนที่ใครๆที่มีรถก็สามารถเอารถของตัวเองมาเป็นแท็กซี่ได้ทำให้เกิด Uber ขึ้นมาคนที่มีรถก็มีรายได้เพิ่มส่วนผู้โดยสารก็ไม่ต้องเสียอารมณ์กับการรอรถนานๆอีกจำไว้ว่าถ้าคุณคิดตามกรอบหรือทำตามกระแสคุณก็จะเป็นแค่ค่าเฉลี่ยของคนทั่วไปแต่ถ้าคุณคิดนอกกรอบและถ้าไอเดียนั้นเวิร์กอาจจะทำให้คุณเปลี่ยนแปลงฐานะของคุณได้เลย 9. คนรวยมักจะใช้สัญชาตญาณในการตัดสินใจมากกว่าการดูบทวิเคราะห์อย่างละเอียดสิ่งนี้เราว่าอาจจะเกิดจากประสบการณ์ที่แต่ละคนสะสมมาไม่ว่าจะเป็นการเจอด้วยตัวเองหรือการแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับคนอื่นๆหรือแม้กระทั่งอ่านหนังสือเมื่อหลายๆอย่างมาประกอบกันมันจะร้อมเป็นกรอบความคิดของคุณและเมื่อถึงเวลาที่คุณจะต้องตัดสินใจคุณก็จะหยิบสิ่งที่คุณสะสมมาทั้งหมดเพื่อใช้ในการตัดสินใจมันก็เลยดูเหมือนว่าคุณตัดสินใจตามสัญชาตญาณแต่จริงๆแล้วมันก็คือการตัดสินใจตามข้อมูลที่เราเก็บสะสมมาเรื่อยๆ 10. คนรวยมักมองความล้มเหลวหรือความผิดพลาดต่างจากคนทั่วไปพวกเขาจะพยายามหาสาเหตุของความผิดพลาดที่เกิดจากตัวเขาเองมากกว่าที่จะไปโทษสภาพแวดล้อมภายนอกแน่นอนว่าถ้าวันนี้คุณล้มเหลวและคุณเอาแต่โทษคนอื่นสิ่งอื่นหรือแม้กระทั่งอย่างอื่นคุณจะไม่ได้เรียนรู้อะไรจากความผิดพลาดนั้นเลยและเมื่อคุณมีโอกาสทำมันอีกมันก็จะมีโอกาสผิดพลาดเหมือนเดิมอีกวนแบบนี้ไปเรื่อยๆสุดท้ายตัวคุณเองจะหมดความเชื่อมั่นในตัวเองไปในที่สุดไม่กล้าที่จะลองทำอะไรใหม่ๆเพราะกลัวความผิดหวังแบบเดิมๆอีกแต่ถ้าคุณพยายามหาสาเหตุของความผิดพลาดนั้นครั้งถัดไปคุณก็จะรู้ว่าคุณจะไม่ยอมพลาดเหมือนเดิมอีกแน่นอนแต่ถ้าล้มเหลวอีกครั้งคุณก็จะได้เรียนรู้เรื่องที่จะทำให้คุณพลาดเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งเรื่องคุณจะได้เรียนรู้และพัฒนาตลอดเมื่อเจอข้อผิดพลาดเหมือนที่เอดิสันเคยพูดไว้ว่าผมไม่ได้ล้มเหลวผมแค่พบหมื่นวิธีที่ไม่ได้ผลเป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับเนื้อหาที่นำมาเสนอกันในวันนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้สามารถกดไลค์ให้เราได้และถ้าคิดว่าเรื่องนี้มีประโยชน์อยากส่งต่อให้กับคนที่คุณรักก็กดแชร์ที่คลิปนี้ไปได้เลยค่ะถ้าอยากให้ทางช่องทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไรสามารถส่งคอมเมนต์มาบอกเราได้ที่ใต้คลิปนะคะก่อนจากกันขอฝากคำคมให้ข้อคิดของ T. Harv Eker ที่พูดว่าIf you keep doing what you always done, you keep getting what you always got. ถ้าคุณทำแต่ในสิ่งที่คุณเคยทำคุณก็จะได้แต่ในสิ่งที่คุณเคยได้หากคุณชอบคลิปนี้แล้วไม่อยากพลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราช่วยกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งให้เราหน่อยเพื่อที่เราจะได้นำเสนอคลิปดีๆส่งตรงไปถึงหน้าจอมือถือของคุณเลยค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกคนได้ออกไปใช้ชีวิตในแบบของคุณในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้น Be yourself, be better สวัสดีค่ะ